มีลูกค้านะครับผมสอบถามเข้ามาเยอะมากว่าสายยางเนี้ยเอาอยากจะประดิษฐ์เองมันเป็นรูปแบบไหนได้บ้างใช่นี้เดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีประดิษฐ์สายยางแบบง่ายๆนะครับผมนี่เลยครับนิยมมาก3 ทางตัวเดียวครับกับสายยางกับสายยาง1 เส้น75 เซนอันนี้75 เซนนะผมตัวนี้ที่ตัดเป็นตัวอย่างแต่ถ้าจะมากกว่านี้สัก1 เมตรก็โอเคเหมือนกันนะผมก็ทำแบบนี้นะผมเสียบด้านแรกแล้วอย่างนี้มันจะไม่ลอยเหรอคะอ๋อก็ถ้าเกิดเป็นบ่อดินบ่อพื้นนี่นะผมทางเราแนะนำหาหลักครับผมทำหลักนี่เสียบอย่างนี้นะผมได้ครับปักลงไปอย่างนี้เลยครับทุ่นครับผมทำทุ่นหาตัวถ่วงของมันเอาเป็น PVC หรือว่าขวดน้ำลิตรครับผมเอามาใส่ทรายหรือว่าใส่ปูนนี่เลยครับผมพอมีตัวถ่วงแล้วเราก็แบบโยนใช้งานในบ่อได้เลยใช่ครับผมเสาเก็บง่ายไม่หนักมากใช่ครับข้อต่องอ90 องศาข้อต่อเราขนาด16 มิลนะครับผมก็ใส่เข้าไปเลยครับนี่ครับผมเสร็จปุ๊บนี่ครับอันนี้เรียกว่าจุกปลายสายครับผมของดูไว้นะครับผมเสียบไปเลยปิดปลายสายไปเลยครับผมอย่างนี้เราจะปิดไม่ได้นะเดี๋ยวดึงไม่ออกครับนี่ก็ได้ครับ1 ตัวนี้ก็การห่วงเช่นกันนะผมทำทุ่นครับรัดติดไปเลยครับนี่เหมือนเราจะทำทุ่นที่มันแบบอาจจะยาวพอดีหรือว่าประมาณนี้ก็ได้เนาะก็คือใช้เคเบิลไทยนะตอนนี้ก็ใช้งานได้แล้วง่ายมากครับผมนี่ข้อต่อตัวนึง550อันนี้550สายยางเมตร 1ของเราอยู่มาเท่าไหร่29 บาทโอ้ตัวนี้ไม่ถึง40 บาทใช่ค่ะใช้งานแล้ว1 จุดใช่ค่ะแต่ควรทำเป็นดอกไม้เพราะว่ารูปทรงสวยใช่แล้วก็ลมนี่คือออกกว้างมากใช้งานง่ายด้วยใช่ประดิษฐ์ง่ายเลยแค่เสียบก็คือได้แล้วครับผมนี่ครับผมค่ะอุปกรณ์ที่ใช้นะคะ6 แฉกครับผมก็ต่อ6 แฉกเนาะคือของเรานะคะก็ต่อ6 แฉกของเราจะแยกชิ้นส่วนไปนี่ครับผมค่ะก็จะมีส่วนหัวแล้วก็ส่วนตัวนะคะครับเนี่ยเราก็เอาตัวนี้เสียบเข้านี่เลยถ้าคนไหนกลัวไม่แน่นอาจจะติดกาวก่อนก็ได้เนาะใช่ครับผมแต่จริงๆถ้าเกิดกดช่วงนี้ลงไปดังแป๊กนี่คือแน่นมากเลยนี่ครับผมตัวนี้เอาสายยางครับผมเส้นหนึ่งก็แนะนำให้สักเกิน75 เซนขึ้นไปครับผมถ้าจะดีเพราะว่ามันจะวงกลับมาเป็นวงพอดีมันจะไม่หักครับผมสำหรับแบบบางคนตัดสั้นไปนะคะก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เนาะเพราะว่าบางทีมันจะหักตรงกลางได้แล้วลมมันจะออกไม่ทั่วใช่มันจะเป็นรอยพับใช่ตรงนั้นคือแบบจะเขาเรียกว่าอะไรตรงนั้นจะไม่ทำงานลมจะไม่ออกใช่ก็คือจะเสียพื้นที่ประมาณนั้นเพิ่มความยาวอีกสักหน่อยนึงครับผมแล้วเสียบแล้ว1 ด้านนะครับผมแล้วก็วนเลยครับผมคล้ายๆ3 ทางนั้นวนกลับมาปั๊บเนี่ยเราจะเสียบรูนี้ก็ได้นะครับผมเสียบรูติดกันก็ได้หรือว่าเราขยับมาไหนล่ะอยากได้กีบใหญ่วงใหญ่ๆหน่อยค่ะนี่ก็ได้นะครับผมหลังจากนี้เดี๋ยวเราเสียบให้ดู3 สายครับผมได้แล้วโอเค1 ตัวครับผมอันนี้จะเป็นดอกไม้ที่ประดิษฐ์เองเนาะครับผมโอ้ยแล้วอย่างนี้ตูดมันโล่งๆมากเลยอะตัวนี้ทั้งตูดนะครับผมบางคนทำง่ายๆเลยหล่อปูนขึ้นมาใส่ขันนะผมใบละ5 บาทใช้ขันหล่อปูนจิ้มลงไปเลยครับผมได้แล้วคล้ายๆแอปเปิลเลยใช่ครับผมครับหรือบางคนคิดว่าฐานมันหนักไปอยากปักเอาPVC ครับผมขนาด6 ฟุตนะครับผมแบบหนานะครับทากาวหน่อยช่วงนี้เอา PVC เสียบตรงนี้ผมจะเสียบได้แน่นพอดีนะถ้าเป็นแบบหนานะครับผมแน่นมากส่วนตูด PVC ก็ปิดหน่อยปักครับผมใช้งานได้แล้วมีลูกค้าบางท่านทำตรงนี้ขึ้นมาแบบนี้ครับผมค่ะบางคนได้สายยางเป็นม้วนๆของเราไปนะคะของเราเนี่ยขายสายยางเป็นม้วนใหญ่เนาะแล้วมันก็จะเป็นม้วนๆไปให้ลูกค้าบางคนไม่ได้ดัดสายยางตอนทำสายยางมันก็จะมีการม้วนบ้างอะไรบ้างใช่ครับผมลูกค้าก็ไม่ดัดให้ด้วยลูกค้าก็ม้วนยังไงก็อย่างนั้นแล้วพอดอกไม้ของเราเนี่ยค่ะที่ได้มาเขาเรียกว่าไงมันเอียงมันโค้งขึ้นมาด้านบนก็แนะนำให้บิดมันลงมาหน่อยครับผมให้มันอยู่ในระดับเดียวกันเพื่อที่ลมมันจะได้สม่ำเสมอนะครับผมเพราะบางทีมันแหง่งขึ้นไปเงี้ยลมมันอาจจะออกแค่ช่วงประมาณตรงนี้ครับผมช่วงนี้อาจจะไม่ออกก็ง่ายๆเนาะจะทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพตามหลักแล้วก็คือตรงไหนลมออกง่ายลมมันก็จะวิ่งไปออกตรงนั้นใช่ตัวนี้ลมออกที่สูงครับผมใช่ก็คือแนะนำดีกว่าวางให้มันเป็นระนาบเดียวกันให้ลมมันออกแบบสม่ำเสมอทั่วๆกันครับอย่างที่บอกไปเลยว่าสายยางเติมอากาศโอทูบับเบิ้ลนะคะไม่ได้ใช้ได้เฉพาะในบ่อกุ้งอย่างเดียวเนาะขึ้นชื่อว่าสายยางเติมอากาศเนี่ยมันก็ใช้ได้เติมออกซิเจนในน้ำได้ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นบ่อกุ้งบ่อปลากระชังปลาบำบัดน้ำเสียใช้ได้เหมือนกันยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับโอทูบับเบิ้ลวันนี้เนาะต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมนะคะดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วยค่ะยังไงก็ขอบคุณมากเลยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ